ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปาใจmental health ของเราอ่ะมันจะสุขมันจะทุกข์มันจะดีมันส่งผลทุกอย่างในการใช้ชีวิตเดี๋ยวเราจะเอาเช็คลิสต์ง่ายๆให้สำรวจตัวเองไปพร้อมๆกับเราแล้วถ้าเช็คลิสต์มาเฮ้ยเราเป็นขนาดนี้เราป่วยหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะหลายคนจะเข้าใจผิดว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นบ้าหรือเปล่าหวังว่าพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่ทำสิ่งนั้นให้กับทุกๆคนได้นะสปาใจนะคะก็คือพื้นที่ปลอดภัยเพื่อหัวใจของทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่สปาใจมีผู้ชมด้วยทางบ้านดีใจมากๆนะคะที่วันนี้ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้พูดคำว่าสปาใจออกมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะแนะนำก่อนค่ะพี่สาวที่นั่งอยู่ข้างๆเต้ยคนนี้เป็นคนสำคัญมากๆในชีวิตเต้ยคนหนึ่งเลยนะคะให้พี่แพมแนะนำตัวเองหน่อยค่ะค่ะแพมนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาหรือว่าจะเป็นนักจิตวิทยาก็ได้โอเคค่ะปรบมือค่ะเล่าที่มาที่ไปของสปาใจให้ฟังก่อนค่ะก็จริงๆมันเริ่มมาจากการที่ตัวเต้ยเองเนาะได้รู้จักกับพี่แพมเมื่อประมาณ3 ปีแล้วตอนนั้นเหมือนจะมีปัญหาชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วก็แบบอยู่ดีๆพี่แพมก็ปุ๊บโผล่เข้ามาในชีวิตเฉยเลยค่ะตอนนั้นเหมือนแค่แบบมีคนบอกว่าลองคุยกับพี่คนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโทรไปคุยกลายเป็นว่าเป็นแบบนักจิตวิทยาเป็นอะไรอย่างงี้ไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งณตอนนั้นก็น่าจะเป็นปัญหาเรื่องความรักเฉยๆใช่มันเลยรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเรื่องของจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบน่ากลัวอย่างที่เราเคยเข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยิ่งดีมากๆด้วยซ้ำที่ทำให้เราอะรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้นพอเราได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะประมาณ3 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยอยากเอาสิ่งนี้มาแบบว่ามาแชร์ให้ทุกคนฟังจังเลยค่ะพี่เต้ยก็เลยชวนพี่แพมมาพี่แพมก็รีบมาเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะก็ถามพี่แพมแหละว่าเฮ้ยสิ่งนี้จะเรียกว่าอะไรดีแล้วเต้ยจำได้ว่าพี่แพมพูดมาประมาณว่าคนเราเวลามีปัญหาทางด้านร่างกายเจ็บป่วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไปหาหมอได้หรือเราเมื่อยตัวอย่างเงี้ยเราก็ไปสปาไปนวดตัวได้ค่ะแต่ถ้าหัวใจเราเป็นอะไรมันไม่มีสปาไงอะไรเงี้ยแบบมันเป็นยังไงบ้างคะที่ทำแล้วมันเป็นคือจริงๆแล้วสุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยมันไม่ต่างจากสุขภาพร่างกายเลยเพียงแต่ว่ามันจับต้องยากมันไม่รู้ว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะมันไม่ได้ชัดเจนตะโกนออกมาฉันปวดหัวฉันตัวร้อนถ้าสมมติว่าแบบคันคอก็จะไอใช่แล้วก็ซื้อยาหรือไปหาหมออะไรเงี้ยแต่พอมันเกิดขึ้นในใจปุ๊บมันจะแบบเสียงมันเบามันไม่ได้ตะโกนแล้ววันที่มันตะโกนเนี่ยคือมันแบบเอาเป็นหนักแล้วเพราะว่าฉันตะโกนมาโดยตลอดคือฉันพูดฉันกระซิบนะไม่ไหวแล้วแต่ว่าฟังหน่อยไม่ได้ยินหรือได้ยินแต่ไม่ฟังก็เลยเป็นที่มาของการที่แบบว่าขนาดร่างกายเราเมื่อยเรายังมีสปาเนาะที่นี่ก็เลยอยากจะเป็นสปาหัวใจเป็นแบบเหมือนสปาเบื้องต้นให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็รักตัวเองมากขึ้นค่ะหวังว่าพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่ทำสิ่งนั้นให้กับทุกคนได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีแกรนด์โอเพนนิ่งสปาเราใช่ค่ะเราต้องแกรนด์โอเพนนิ่งด้วยอะไรดีคะไม่รู้ตัดริบบิ้นเหรอช่วยบ้านริบบิ้นให้หน่อยนะคะมีริบบิ้นขึ้นมาค่ะเอาอย่าง2 3แครกเย้ค่ะก็ถ้างั้นวันนี้เรามาคุยกันดีกว่าได้รู้สึกว่าเรื่อง mental health เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับเอาจริงๆนะทุกคนมีความทุกข์อยู่แล้วทุกคนมีทั้งความสุขความทุกข์มันเป็นเรื่องแบบมันไม่มีเพศไม่มีวัยเลยใช่แล้วก็คิดว่าคนดูของเตยก็มีทุกเพศทุกวัยเหมือนกันนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้คำว่า mental health ด้วยกันมันน่ากลัวไหมคะมันน่าสนใจจะบอกน่ากลัวก็น่ากลัวจะบอกมันน่าสนใจก็น่าสนใจจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราควรจะโอบกอดมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นmental healthของเรามันจะสุขมันจะทุกข์มันจะดีจิตจะตกมันจะขึ้นหรืออะไรเนี่ยมันส่งผลทุกอย่างในการใช้ชีวิตตื่นมามันก็คือเริ่มทำงานแอคทีฟขึ้นมาทันทีจิตใจเราก็ทำงานจิตใจเราก็เริ่มทำงานเลยจริงๆตอนนอนก็น่าจะทำงานอยู่ตอนนอนก็ทำงานบางทีก็ไปโผล่ในฝันบางทีสิ่งที่เราฝัน
มันคือสิ่งที่มันแบบอยู่ในใจเราสิ่งที่เราไปเจอมาสิ่งที่เรากังวลคือมันทำงานของมันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลถ้าสมมติว่า mental health ของเราสุขภาพใจของเราไม่ค่อยโอเคมันส่งผลในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันลองสังเกตดูสิถ้าแบบวันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์ดีเราแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาสบายวันนั้นมันก็จะเป็นวันดีๆแต่เมื่อไหร่ที่เราแบบมีอยู่ช่วงไหนหรือว่าแบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหแบบมันแย่ไปหมดอ่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันส่งผลหมดเลยแม้กระทั่งอะไรดีๆในชีวิตเรายังมองมันไม่ดีได้เลยแล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ในช่วงที่สุขภาพใจเราแปลกๆแล้วเราเริ่มแบบว่าฟังเสียงใจตัวเองได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าสุขภาพใจมันส่งเสียงอย่างเงี้ยมันต้องจะส่งมายังไงใช่ไหมที่ก่อนที่มันจะตะโกนหรือว่าถ้ามันตะโกนแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าตามันจะเป็นยังไงได้เดี๋ยวเรามาทำเช็คลิสต์เดี๋ยวเราจะเอาเช็คลิสต์ง่ายๆให้สำรวจตัวเองไปพร้อมๆกับเราเช่นอันที่1 sensitive sensitive ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอ่อนไหวแต่แปลว่าไวไวต่อความรู้สึกอะไรที่แบบว่าเราไปเจอถ้าปกติเราไม่เป็นแบบนี้ปกติเราไม่ร้องไห้ปกติเราไม่ได้ขึ้นง่ายเห็นนิดเดียวก็ร้องไห้แล้วเข้าใจนะใครพูดอะไรนิดเดียวก็โกรธมากมันจะมีวันที่เรารู้สึกว่าทำไมวันนี้เราแบบเซนซิทีฟจังเลยแล้วก็รู้สึกแบบอ่อนไหวไปกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากไปไหนเลยทำไมวันนี้ต้องเป็นหงุดหงิดง่ายโกรธง่ายขึ้นง่ายร้องไห้ง่ายนั่นแหละแปลว่าเขาส่งเสียงมาส่งเสียงว่านั่นคือคำว่า sensitive นั่นคือคำว่าไวโฟกัสยากคือปกติเราเป็นคนที่มีสมาธิดีอยู่ๆก็สมาธิสั้นเริ่มอยากแยกตัวออกมาอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเป็นคนที่เป็น introvert หรืออะไรไม่ต้องกังวลนะคะอันนี้คือแบบมันแบบอยู่ๆก็อยากอยู่คนเดียวอยากแยกตัวออกมาไม่พร้อมที่จะแบบอยากพูดคุยกับใครอยากอยู่ในปกติเราจะแบบเฮ้ยไปเลยไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบไม่อะเราอยากอยู่คนเดียวเราอยากแยกตัวออกมาเป็นบ่อยจังแต่แยกเสียใจง่ายรู้สึกแบบอารมณ์มันแบบดิ่งอันนั้นก็ด้วยกังวลสับสนตลอดเวลากังวลคิดไปหมดเนี่ยทุกอย่างเลยเนี่ยกังวลคิดมากคิดนู่นคิดนี่คิดอะไรก็ไม่รู้คิดถึงอดีตคิดถึงอนาคตไม่คิดถึงปัจจุบันคิด low energy เหมือนแบบอยู่ๆก็ไม่มีแรงรู้สึกแบบหนืดมันไม่ใช่ขี้เกียจนะขี้เกียจก็คือขี้เกียจต่อให้คนไม่ได้เป็นอะไรขี้เกียจฉันก็จะขี้เกียจแต่อันนี้มันคือเหมือนแบบ energy มันแบบมันไม่มีอ่ะมันจะมีขี้เกียจไปทำงานขี้เกียจอ่านหนังสือแต่ว่าถ้าเพื่อนชวนไปกินไปไม่ขี้เกียจนี่ไงนี่แหละคือคำว่าขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจก็คือมันก็แล้วแต่ใจเราว่าแบบวันนี้ไม่อยากทำมันนี้เลยอะไรแต่ว่ามันก็จะมีอะไรบางอย่างที่มันจูงใจว่าแบบว่าอันนี้แหละรับรองฉันไม่ขี้เกียจฉันจะความลุกขึ้นมาแบบแต่งตัวไปแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่า low energy อ่ะต่อให้ไปทำในสิ่งที่เราสนใจอ่ะมันก็แบบไม่อยากไปกินเยอะขึ้นช่วงไหนเรากินเยอะขึ้นกินน้อยลงนอนมากขึ้นนอนน้อยลงอะไรอย่างนี้ก็เป็นกินมากขึ้นน่าจะมีแต่กินมากขึ้นกินมากขึ้นทำไมช่วงนี้เรากินแบบไม่หิวก็กินไม่ง่วงก็อยากนอนแต่ก็นอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบมันแปลกๆเอาเป็นว่าทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าปกติตัวเองกินง่ายนอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆก็แบบไม่ได้ขึ้นมาและอันนี้อีกอันนึงที่สำคัญมากๆคือเริ่มความคิดสร้างสรรค์เริ่มแบบหายไปแล้วcreativity เริ่มจะหายไปเริ่มเริ่มคิดอะไรไม่ออกแล้วก็สุดท้ายก็อันนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันเริ่มมีอคติแล้วไม่ใช่อคติกับคนอื่นนะอคติกับตัวเองด้วยเริ่มรู้สึกมองอะไรที่แบบจากคนที่เป็นคนบวกก็จะแบบอยู่ก็ลบไปหมดจริงๆอันเนี้ยแบบสำคัญมากเลยนะคะถ้าเราเริ่มอคติกับตัวเองปุ๊บแล้วอ่ะข้อที่เหลือที่พูดมาเมื่อกี้มันอาจจะมันเริ่มต้นตั้งแต่ข้อ1คืออะไรนะคะ sensitive มาจนสุดท้ายอ่ะเรากลายเป็นคนที่แบบเวอร์ชันนี้เรามีอยู่ในตัวด้วยหรอคือจริงๆเรามีเวอร์ชันทั้ง2เวอร์ชันแหละขาวดำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าวันนึงเราตื่นมารู้สึกว่าแบบเราอคติไปทุกอย่างเลยไอ้นี่ก็ไม่ดีเพื่อนก็ไม่ใช่เพื่อนที่รักก็ดูแบบไม่พอใจเรารู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเราไม่ได้ดั่งใจอะไรเลยนั่นแหละแต่ว่าใจเราเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรสักอย่างนั่นแหละเขาก็เริ่มส่งสัญญาณมาค่ะแล้วถ้าเช็คลิสต์มาแล้วถ้าเราตกใจว่าเฮ้ยเราเป็นขนาดนี้เราเป็นป่วยหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหลายคนจะเข้าใจผิดว่าแบบเฮ้ย
mental health ฉันไม่ดีฉันเป็นบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉันผิดปกติฉันเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาแยกว่ามันจะมีคำว่า mental health ที่เราพูดกันแล้วมันก็จะมีคำว่า mental illness อันเนี้ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันเนี้ยอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นเคมีในสมองไม่เท่ากันไม่บาลานซ์เราก็คืออาจต้องพบแพทย์เพื่อปรับสารเคมีซึ่งอันเนี้ยเราทำด้วยตัวเราเองไม่ได้เราต้องพึ่งแบบพึ่งหมอผู้เชี่ยวชาญให้เขาแบบจ่ายยาให้หรืออะไรอย่างนี้อีกอันนึงอาจจะเกิดขึ้นจากอารมณ์พฤติกรรมที่แบบเปลี่ยนแปลงไปจริงๆอาจจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราที่เราแบบ manage มันไม่ได้ handle มันไม่ได้แล้วก็ส่งผลพบเจอกับความผิดหวังที่รุนแรงหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะส่งผลถึงเราจริงๆใช่อันนั้นก็ส่งผลถึงเราจริงๆซึ่งอันนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดอย่างที่ทุกคนรู้จักdepression anxiety อะไรพวกนี้อันนั้นเนี่ยก็คือหมอเขาก็จะ diagnose ก็คือวินิจฉัยว่าเป็นอะไรอยู่เป็นแบบ mental health disorder อันนี้นะแปลว่า mental health ก็คือ mental health ใช่ mental illness ก็คือ mental illness มันไม่ได้เหมือนกันใช่ซึ่งถ้าเราสามารถอยู่ในโซนของ mental health ของเราได้นะเราก็ไม่จำเป็นต้องข้ามไปตรงนั้นแล้วเราจะอยู่ในโซนนั้นก็คือสัญญาณที่เราบอกกันนี่แหละที่วันนี้เราคุยกันนี่แหละว่าแบบอ๋อมันจะมีสัญญาณอย่างนี้เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าเวลาที่เขาส่งสัญญาณมาฟังเขาเถอะเพราะอะไรรู้ไหมเขามาช่วยเราเขามาป้องกันให้เรามันก็คือเหมือนสมมติว่าเต้ยมีน้องเต้ยในตัวเองมีคุณเต้ยอยู่ข้างในเขาก็รักเราแล้วเขาก็ต้องการที่จะบอกเราว่าเธอต้องดูแลตัวเองได้แล้วนะเขาส่งเสียงมาตลอดอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นน้องเต้ยข้างในเราไหมใช่ไหมคะแล้วเขาออกมาช่วยอย่าไปแบบต่อต้านเขาเลยอย่าไปแบบไม่ฟังเขาแบบเดี๋ยวมันก็ไอ้นั่นอย่าอะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อนก็ได้ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเขามาช่วยออกมาช่วยฟังเขาหน่อยนะคะทุกคนเราได้เช็คลิสต์มาแล้วเรานั่งติ๊กแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีประมาณกี่ข้อนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้อค่ะทุกคนถ้าสมมติว่าไปติ๊กไป9ข้อไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ10ไปเลยให้10ไปเลยมันอาจจะมีแบบมาไปไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเท่านี้ตลอดเวลาถูกไหมคะใช่มันอาจจะมีมาไปอันนั้นก็โอเคเพียงแต่ว่าเรารู้ว่าแบบเราต้องการอะไรละแปลว่าบางอย่างละที่มันแบบรบกวนจิตใจแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือถ้าเรามีเช็คลิสต์แล้วเนี่ยเราต้องฟังแล้วนะอย่ามองข้ามเขาอย่าอิกนอร์เขาอะทุกคนสามารถใช้เช็คลิสต์นี้แล้วก็เช็คกับสุขภาพใจของเราได้เลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือเป็นแบบเหมือนเข้าสปาเบื้องต้นเราต้องมีเมนูว่าแบบติ๊กก่อนว่าแบบเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ทีนี้พอเราเช็คปุ๊บจะกี่ข้อก็แล้วแต่เราจะเข้าไปนวดใจของเราแล้วเรามี tools หรือเรามีแบบวิธีการยังไงที่เราจะดูแลใจเซลฟ์แคร์เซลฟ์เลิฟตัวเองบ้างไหมคะทีนี้เราเหมือนว่าจะต้องมาเช็คแล้วเราโปรแกรมไหนดีเนาะที่จะช่วยต้องดูก่อนว่าเวลามากเวลาน้อยถ้าเรามีเวลาเยอะเราก็อาจจะเทคvacation เรียกว่าแบบว่า mental health day ก็ได้ทั้งวันก็ได้หรือว่าช่วงนี้ขอหยุดไปพักผ่อนก่อนสำรวจดูเกิดอะไรขึ้นคุยกับใจตัวเองเหมือนที่เต้ยแบบหนีไปเที่ยวคนเดียวค่ะมันเหมือนมันเป็นแบบวันที่เราดูแลสุขภาพใจของเราอย่างแท้จริงอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเหมือนกับ vacation ใช่ไหมคะเป็น mental health day อย่างที่พี่แพมบอกใช่ vacation แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเวลาเขามีน้อยเราก็ไม่สามารถ take time off ได้แล้วก็แค่ take time out ก็คือเหมือนแบบพักก่อนออกไปจากตรงบริเวณที่เราอยู่ก็ได้สมมติว่าเรานั่งทำงานอยู่แบบเครียดมากๆหรืออยู่ในห้องประชุมเราก็ขอทำเอาสักแป๊บหนึ่งใช่ออกไปเดินเล่นไปออกกำลังกายฟังเพลงหัวเราะกับเพื่อนเมาส์มอยหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็ต้องอนุญาตให้ตัวเองออกด้วยใช่ไหมคะใช่เพราะว่าบางคนเสพติดความ productive ไงก็จะแบบว่าไม่ได้ฉันต้องทำสิ่งนี้ต้องทำสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกร่างกายเราสมองเราจิตใจเรามันต้องการพักนอนพักก็ถือว่าโอเคแล้วนะว่าก็คือเป็น time out เหมือนกันใช่ถ้าสมมติว่าเรามีเรื่องไม่สบายใจค่ะเราทำอะไรได้บ้างคะโอเคค่ะก็คุยกับ support system อันดับต้นๆเลยคุยกับ
เพื่อน support system ก็คือคนที่เรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ใช่ ไม่ว่าเราพูดอะไรกับเขาไม่ว่าเราจะเป็นยังไงเขาจะไม่แบบเขาจะรับฟังเราแล้วก็ไม่ตัดสินเรา ใช่ ไหมคะ ถ้ารู้สึกว่าอยากคุยกับผู้เชี่ยวชาญอยากจะต้องการแบบมุมมองใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับผู้เชี่ยวชาญก็ได้ เพราะว่าบางทีเพื่อนอ่ะเขาก็จะมีมุมมองของเพื่อนไม่ใช่จิตแพทย์นะคะจริง เพื่อนไม่ใช่จิตแพทย์นะคะ จริงค่ะ ให้เพื่อนเป็นเพื่อน ให้เพื่อนเป็นเพื่อนแบบว่า อ่า รับฟังหรือว่าอะไร คือบางทีเราอาจจะแบบเวลาเราไปปรึกษาใครเราอาจจะอยากได้คำปรึกษาที่ตรงกับใจเราอะไรอย่างเงี้ย ใช่เราอยากได้ยินในสิ่งที่เราอยากได้ยิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเข้าใจมันจริงๆ การคุยกับผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดหรือว่ามันไม่ใช่เรื่อง แปลก น่ากลัวหรือแปลกอะไรเลยค่ะสำหรับเต้ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติดีด้วยซ้ำอย่างเต้ยอย่างเงี้ยเต้ยก็คุยกับพี่แพมแบบมีเรื่องอะไรเต้ยก็จะพี่แพมขาแบบนี้มันแปลว่าอะไรคะใจเรามันกำลังส่งมาบอกเราว่าอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอเต้ยเริ่มรู้จักการคุยกับผู้เชี่ยวชาญอย่างเงี้ยหรือการ reach out หา support system ของเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีมากๆเลยอ่ะมันมันทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นใช่แล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้คำตอบที่จะไปแก้ปัญหานั้นแต่เราจะได้ยินเสียงตัวเราอะแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋ออย่างนั้นเราควรจะทำอะไรแล้วมีอะไรอีกไหมคะสำหรับแบบว่าการที่เราจะ self love หรือ self care ตัวเองได้มีค่ะก็จริงๆ self care เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญ self care คืออะไร self care คือการที่เราทำอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่ทำเวลาที่เรามีปัญหาหรือเราเหนื่อย self care คือทำเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของชีวิตเราเป็นมันทำอะไรได้บ้างคะถาม self care แรกๆถามผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ self care แรกๆที่คิดถึงเนี่ยจะคิดถึงอะไรคุณมิ้นนึกถึงอะไรคะเซลฟ์แคร์อันนี้จะเป็นคำตอบที่ป๊อปปูล่ามากคือไม่รู้แบบตอบไม่ได้ใช่ไหมคือไม่รู้เล่นกับแมวโอเคทำอะไรคะอยู่กับหมา อยู่กับหมาคุณอาคะว่ายน้ำตั้งแต่แบบว่าอยู่ในวงการเนี้ยเซลฟ์แคร์จะมีคนตอบคล้ายๆแบบนี้แล้วก็จะมีแบบทำผมทำเล็บทำหน้าไปช้อปปิ้งไปกินข้าวไปนวดไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งช่วยไหมช่วยเพราะว่ามันเป็นการแบบผ่อนคลายแบบหนึ่งแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงเซลฟ์แคร์แบบ2ประเภทภายในกับภายนอกก็คือ external กับ internal ส่วนใหญ่ที่เราคุยกันตอนนี้มันคือ external เป็นสิ่งที่คนคิดออกอย่างแรกคือไปสปาไปนวดไปทำเล็บไปช้อปปิ้งไปอะไรเนี่ยมันคือแบบเล่นกับแมวมันคือภายนอกทั้งหมดนั่นคือเซลฟ์แคร์ที่แบบไปทำอย่างนั้นแต่มันจะมีเซลฟ์แคร์อันหนึ่งที่อยากจะแบบให้ความสนใจมากกว่านี้คือเซลฟ์แคร์ที่อยู่ข้างในเกิดขึ้นใช้ได้ในชีวิตประจำวันทำอะไรบ้างคะปฏิเสธคนให้เป็นก่อน learn to say no ใช่เฮ้ยอันนี้แบบ amazing เนาะเราไม่คิดว่ามันจะคือ self care ได้อะแต่การที่เราบอกว่าไม่ให้เป็นมันก็แล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายยินดีกับคนที่ฟังตอนนี้แล้วบอกว่าฉันทำได้คุณเก่งเพราะจะมีอีกหลายคนมากๆที่ปฏิเสธคนไม่เป็นไปเที่ยวกันไปคืนนี้ไปเที่ยวเลยออกกันไหมได้ถ้าปฏิเสธได้ข้ามอีกสเต็ปนะปฏิเสธได้นะรู้สึกผิดอีกจริงเราปฏิเสธไปเราจะเป็นไรไหมนั่นไม่เขายืมอันนั้นไม่ได้ใช้อันนี้ไม่ได้ช่วยเหลือเขาตรงนั้นแย่จังเลยเราจะเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเราเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเอาก็วนอีกก็ไม่ได้เซลฟ์แคร์อันนี้คือ internal เป็นอะไรที่เราควรใช้ได้ทุกวันเป็นไม่ใช่ทุกวันหมายถึงว่าแบบเป็นชีวิตประจำวันอะถ้าเกิดว่าเราไม่โอเคเราทำไม่ไหวจริงเราก็บอกว่าเราทำไม่ไหวแต่เราก็สามารถสื่อสารกับเขาได้ใช่ไหมคะว่าขอโทษนะเราทำไม่ไหวจริงๆคือเราอยากทำมันให้ดีแต่ถ้าเราทำไม่ไหวเราจะทำมันได้ไม่ดีอีกอันนึงขอความช่วยเหลืออันนี้ก็ไม่ได้ง่ายสำหรับหลายๆคนไปขอช่วยเราไม่เอาเกรงใจสมมติเรามีปัญหาบางอย่างไม่กล้าพูดกับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเสียเวลาแล้วก็เพื่อนก็มีความทุกข์เยอะอยู่แล้วอย่าเอาความทุกข์ไปใส่เพื่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนให้เขาได้ทำหน้าที่เพื่อนบ้านจะชิงเป็น Queen of Friends อยู่คนเดียวหรือ อันนี้จริงมากๆเลยค่ะมันเหมือนกับว่าบางทีหลายๆคนจะชอบคิดว่าแบบเพื่อนแบบยุ่งมากๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้พูดในฐานะเพื่อนนะว่าการที่เราได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเราที่โทรมาปรึกษาเรามันทำให้เรารู้สึกดีใจมากๆถึงแม้ว่าเราจะยุ่งก็ตามเราจะรู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือเพื่อนที่เรารักอาจจะช่วยอะไรไม่ได้เลยแต่แค่รับฟังเขาได้ยินเขาแค่เนี้ย
มันก็ทำให้เพื่อนคนที่เราคิดว่ายุ่งอ่ะ ใช่ มีความสุขแล้วก็ได้ให้เพื่อนเราแล้วอะไรเงี้ย ถ้าคุณเป็นเบาะให้เพื่อน คุณอยากจะครองตำแหน่งเบาะคุณก็ควรจะมีเบาะของคุณเหมือนกัน เพราะคนเราไม่สามารถแข็งแรงแล้วก็ฟังรับคนอื่นได้อยู่ตลอดเวลา สำหรับตัวเต้ยอ่ะเต้ยรู้สึกว่าการขอความช่วยเหลือหรือการแสดงความอ่อนแอของตัวเองออกมาบ้าง มันไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอนะแต่มันเป็น process ของการที่เราจะเข้มแข็งต่างหากอ่ะคือเราก็คือเข้มแข็งนั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้ล้มบ้างได้อ่อนแอบ้าง หรือได้แบบได้เป็นคนปกติบ้างอ่ะ ใช่ อะไรอ ใช่ ย่างงี้ ใช่ ใช่ไหม มันเหมือนแบบทำเพื่อที่จะไปต่ออ ม แล้วมันก็เป็นการซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นก็อ่อนแอได้นะคะ อ่อนแอได้นะคะ boundary ค่ะ ที่พี่แพมบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร Self-care เมนูในสปาใจของเราค่ะ ใช่ มันคือ ใช่ อะไร คือการที่มี boundary มี space ที่ชัดเจน ให้เกียรติ space ของตัวเอง ให้เกียรติ space ของคนอื่น จริงๆแล้ว boundary เนี่ยมันมีหลายประเภทมากนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง5ประเภทก็ได้ โอเค โอเค อันที่1คือ physical physical ก็คือเป็นอะไรที่เราจับต้องได้หรือร่างกายของเราเนี่ยแหละ เช่น อย่างสมมติว่ามีคนอยากจะยืมรถ อยากจะมายืมของหรืออะไรอย่างเงี้ย ยืมเงิน หรือยืมเงิน อันนั้นแรกก็คือ physical boundary เราปฏิเสธคนได้ไหม เราไม่ให้เขายืมของเราก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรา สิทธิ์ของ มันเป็น เรา ของเรา ใช่ มันเป็นมันเป็นเนื้อเป็นหนังของเรา เราไม่จำเป็นต้องให้เขามาทำอะไรกับเราก็ได้ ใช่ใช่ อันที่2ก็คือ emotional boundary คือการที่เรารู้ว่าเราพร้อมและไม่พร้อมที่จะรับฟังหรือรับอารมณ์ของคนอื่นณตอนนี้คืออย่างสมมุติว่าพี่เต้ยโทรมาแล้วบอกว่าพี่แพมมีเรื่องคุยด้วยคือเราอะไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจเขาแต่เราต้องดูสภาวะจิตใจเราก่อนว่า เราพร้อมที่จะฟังเพื่อนคนนี้หรือเปล่า ค่ะเราอยู่ในสถานการณ์ที่พร้อมที่จะฟังเขาจริง ๆ หรือเปล่าเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะแบบติดงานอยู่หรือคุยไม่ได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ใช่ใช่อีกอันนึงก็เป็น mental boundary คือการที่อนุญาตให้ตัวเองมีความรู้สึกรู้ว่าเราชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้เราโอเคอันนี้เราไม่โอเคนะไม่ใช่เราโอเคไปซะทุกอย่างถ้าเราไม่ชอบเราก็บอกเราไม่ชอบเราไม่โอเค คือเราต้องเคารพการไม่ชอบของเราด้วยเนาะ ใช่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าการที่เราไม่ชอบอะไรแล้วมันเป็นเรื่องที่ผิดอะสมมติว่าเราไม่ชอบสถานที่หรืออะไรที่มันแบบโวกเวกโวยวายหรืออะไรเราก็ต้องยอมรับตัวเองด้วยว่าเราไม่ชอบตรงนี้นะไม่ได้หมายความว่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้นาน ใช่ซึ่งโหพี่เตอร์พูดดีมากเลยเพราะว่าอันต่อไปคืออะไรไหม time boundary คือขอบเขตของเรื่องเวลาเวลาที่เนี่ยสมมติว่าเราไม่ชอบที่เราจะอยู่ตรงนี้แต่เราอยู่ได้นะแต่เราไม่ใช่เป็นอาจจะไม่ใช่ที่แรกที่เราจะเลือกและที่นานที่สุดที่เราจะอยู่แต่เราสามารถอยู่ได้แต่พี่เตอร์จะต้องมั่นใจแล้วก็บอกกับตัวเองว่าแล้วเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนถ้าพี่เตอร์ไหวที่ครึ่งชั่วโมงก็ครึ่งชั่วโมงไหวชั่วโมงแล้วก็อยู่ชั่วโมงเพื่อนจะอยู่หรืออะไรใดๆอันเนี้ยก็คือเราก็มีขอบเขตของเราว่าเราไหวที่เท่านั้นจริงๆแต่ไม่ได้หมายความว่าเวลาเราอยู่เราจะต้องรู้สึกว่าไม่ชอบเพราะเราไหวเราคุยกับตัวเองแล้วว่าเราไหวที่เท่าไหร่เราก็อยู่ก็คือไหวจริงๆไม่ใช่ว่าอยู่แบบทุกข์อ่ะอยู่กับทุกข์ก็นั่นแปลว่าอยู่ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองอยู่กำลังโกหกตัวเองอยู่ไงเข้าใจมากเลยเพราะว่าต้อยเป็นคนที่ไม่ชอบแบบว่าที่แบบวุ่นวายมากๆหรือเสียงดังมากๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นความที่ต้อยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสุขของเต้ยขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีสมมติเราต้องจำเป็นต้องไปอยู่ที่ตรงนั้นเราก็จะแบบเมื่อไหร่จะได้กลับสักทีอยากกลับแล้วหรืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราไม่เอนจอยนะโมเมนต์นั้นจริงๆใช่และอันสุดท้ายคือเรื่องของการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารเราพูดกับคนอื่นพูดกับเราแล้วรวมถึงเราพูดกับตัวเราเองด้วยนะแล้วมันเป็นบาร์รี่ยังไงคะการที่เราตกลงกับตัวเองเลยว่าเราจะไม่พูดไม่ดีกับตัวเองหรือถ้าเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยเราไม่พอใจตัวเองจังเลยเราก็รู้ว่าเราจะมีลิมิตแค่ว่าเราจะแบบเฮ้ยทำไมเราทำอย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าตัวเองทับถมตัวเองด้อยค่าตัวเองนั่นคือการที่เรามีสเปซกับการสื่อสารกับเราตัวเราเองด้วยเพราะว่าการสื่อสารกับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากเลยเหมือนกันนะคะมันเหมือนมันเป็นบ่อเกิดเหมือนอยู่ในเช็คลิสต์เมื่อกี้เนาะมันจะมีข้อหนึ่งที่เราแบบกำลังใจร้ายกับตัวเองอยู่หรือเปล่าเราจัดตัวเองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนั้นนะคะเราพูดไม่ดีกับตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเราก็เซตบาวด์รีกับตัวเองหรือเปล่าใช่เราก็เซตบาวด์รีขึ้นมาได้เหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะไม่พูดไม่ดีกับตัวเองนะใช่แล้วพอเราเซตบาวด์รีกับตัวเองได้เราก็จะสามารถส่งอันเนี้ยไปเซตบาวด์รีกับคนอื่นได้เหมือนกัน
กี้นี้ได้ไปแล้วนะคะ เป็นแบบ tools ของการที่เราจะดูแลตัวเองเบื้องต้น แล้วมันมีอะไรที่แบบว่าปัจจุบันทันด่วนเลยไหมคะ ปัจจุบัน ที่ทุกคน ทันด่วน ทำได้เลยอะไรอย่างนี้ ได้ถ้าคนที่แบบชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ อันนี้ก็เป็นเซลฟ์แคร์อันหนึง อยู่คนเดียวมีไทม์ ค่ะ อยู่คนเดียว มีไทม์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ใช่อยู่คนเดียวให้เวลากับตัวเองอะไรอย่างนี้ ค่ะ ออกไปเดินเล่นออกกำลังกาย นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลย ก็เป็นมีไทม์เหมือนกัน ก็เป็นมีไทม์เหมือนกัน ก็เป็นการดูแลพักผ่อนดูหนังอะไรทำด้วยตัวเองได้ทั้งหมด เต้ยว่านะมันแค่รู้ว่าเราชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไรค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรอ่ะเราจงทำสิ่งนั้น แล้วต้องแปะป้ายกับตัวเองด้วยว่า นี่คือเรากำลังเซลฟ์แคร์อยู่นะ ฉันจะทำโมเมนต์เนี้ยฉันจะทำเพื่อตัวเองเท่านั้นเราก็จะรู้สึกว่าเราได้เติมเต็มแล้วก็เราได้โอบกอดตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในเรื่องของเซลฟ์แคร์เนี่ย ค่ะ ทำอย่างสม่ำเสมอคือจากที่เต้ยอ่ะได้เรียนรู้ตัวเองมาจากพี่แพมเนาะหลายๆครั้งค่ะที่จะชอบทำงานจนยุ่งแล้วลืมเซลฟ์แคร์ลืมมีเวลาเป็นของตัวเองไปอะไรเงี้ยมันก็จะส่งผลเนาะถึงจิตใจที่แบบเขาไม่ได้โชว์อัพออกมาขนาดนั้นอะมันส่งผลจริงๆเนาะกับการที่เราไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองเราไม่มี boundary ให้ตัวเองเราไม่ได้เซลฟ์แคร์เซลฟ์เลิฟตัวเองอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นวันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะแบบว่าได้เอาเช็คลิสต์ที่เราให้ไปนะคะแล้วก็ tools ต่างๆที่เราจะสามารถสปาใจตัวเองได้เบื้องต้นได้เอาไปใช้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะแบบได้สิ่งนี้กลับไปดูแลนวดหัวใจตัวเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี EP อื่นๆตามมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แพมพี่สาวของเต้ยมากๆเลยนะคะขอบคุณ ไอค่ะยูวอนค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอ๋อใช่ แล้วก็โซฟาที่สวยงามที่เต้ยได้นั่งอยู่ตอนนี้นะคะ สีฟ้าสวยงาม ต้องขอบคุณ Fresh Hansen มากๆเลยนะคะเต้ยมาขอแอบใช้สถานที่ของเขาค่ะ เพราะว่าเต้ยชอบเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ชอบอะไรหลายๆอย่างของร้านนี้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคนดูด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้คุยเรื่องอะไรนะคะ หรือว่าอยากจะปรึกษาพี่สาวของเต้ยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย